สวัสดีครับผมอัพภูมิพัฒน์นะครับนี่คือรายการ Aperture Special The สีลมถ้าพูดถึงสีลมบางคนอาจจะนึกถึงย่านธุรกิจที่เร่งรีบที่สุดหรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่ทางผ่านสถานีเปลี่ยนสายรถไฟฟ้าเพื่อเดินทางไปที่อื่นแต่ผมกลับมองต่างออกไปผมอยากจะพาทุกคนไปมองสีลมในมุมที่ผมเห็นเพราะสำหรับผมสีลมคือภาพจำลองของกรุงเทพที่ย่อเอาความหลากหลายทั้งผู้คนศาสนาและวัฒนธรรมมาอยู่รวมกันใน4เอพิโซดหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักสีลมผ่านความเร่งรีบรสชาติของอาหารแรงศรัทธาและแสงสียามค่ำคืนเพื่อพิสูจน์ว่าสีลมไม่ใช่แค่ทางผ่านแต่เป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกคนอยากจะมาครับผมและ EP 3 นะครับที่แรกที่เรามาหลายๆคนอาจจะค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมซึ่งนั่นคือวัดแขกนั่นเองนะครับหรือว่าวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะครับผมสำหรับวัดนี้เนี่ยหรือสถานที่นี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญถึงความหลากหลายของสีลมเพราะว่าในเมื่อสมัยรัชกาลที่4ถึงรัชกาลที่5มีการค้าขายกับชาวอินเดียชาวอังกฤษชาวโปรตุเกสและที่นี่ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกว่าชาวอินเดียก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับแต่ที่นี่จะเป็นยังไงนั้นผมเองคงบอกทั้งหมดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราลองไปถามคนที่อยู่ที่นี่มานานกันดีกว่าคือสำหรับที่นี่เราเนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังในวงการอยู่แล้วเนาะหลายๆคนพี่ๆน้องๆในวงการก็ชอบมาสักการะบูชาที่นี่กันนะครับและตรงนี้นะครับอยู่หน้าปากซอยถนนปั้นนะครับซึ่งถนนนี้ก็ทะลุกับสาทรได้เช่นกันนะครับผมก่อนทางเข้าวัดเนี่ยก็จะมีร้านขายดอกไม้มากมายนะครับผมเพื่อให้สักการะบูชาด้านในกันแม่ครับอยากรู้ว่าคุณแม่ขายมากี่ปีแล้วครับแม่มารับช่วงต่อแม่รับช่วงต่อใช่เพราะว่าแม่ขายมาก่อนแม่เขาขายมาประมาณ40 ปีแล้วแม่เพิ่งมาทำได้ประมาณ10 กว่าปีผมอยากรู้เลยอ่ะ40 ปีที่แล้วมันเป็นยังไงคือคืนแล้วเวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมากันเยอะมากแม่คิดว่าเมื่อ40 ปีก่อนกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปไหมแม่ว่ามันสมัยใหม่ขึ้นจากยุคสมมุติว่ายุคของแม่อยู่อ่ะก็จะเป็นคนเฒ่าคนแก่ใช่ไหมลูกแต่แบบนี้จะเป็นเหมือนหนูเลยเป็นแบบสายมูเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นวัยรุ่นมาซื้อมากขึ้นวัยรุ่นมามูมากขึ้นถูกต้องปกติเขามูเรื่องอะไรกันความรักเลยเหรอใช่ความรักกับเงินวัดเราเด่นมากใช่แล้วอย่างพระแม่อุมาเทวีนะครับแม่อุมาเทวีของเราอะลูกท่านจะเด่นเรื่องอำนาจวาสนาความรักใช่แม่ลักษมีจะเป็นโชคลาภเงินทองเพราะว่าท่านเป็นมหาเทวีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยพูดง่ายคือมาที่เดียวครบจบถูกต้องถ้าดอกไม้ที่เป็นดอกบัวนะลูกอันนี้เขาจะถวายแม่ลักษมีโชคลาภเงินทองอันนี้จะเป็นพ่อคเนศจะเกี่ยวกับการงานความสำเร็จอันนี้จะเป็นกุหลาบแม่อุมาอำนาจวาสนาความรักแต่ถ้าอันไหนที่เรามีมะนาวลูกเขาจะเรียกว่าถวายแม่กาลีด้วยการที่มีมะนาวลูกคนอินเดียเขาถือว่าจะขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้เราเป็นความเชื่อของคนอินเดียลูกอันนี้เขาจะเรียก7 สีเขาจะรวมก็คือเหมือนทุกองค์บางคนอยากมาขอพรรวมเขาก็จะใช้อย่างนี้สมมุติว่าเป็นขอความรักต้องทำยังไงแม่อุมาเลยลูกไปขอกระท่านแต่เวลาขอแม่อุมาบางคนเขาจะต้องมีลิสต์มามีสเปคมาว่าเราอยากได้อะไรแบบไหนเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเด็กวัยรุ่นสมัยนี้จะมาเปิดรูปให้ท่านดูเลยอยากได้แบบนี้นะพ่อแม่อะไรแบบนี้ใช่แล้วถ้าเกิดว่ามาแล้วอยากทุกอย่างเลยทำไงทุกอย่างก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลยใช่อันนี้คือรวมหมดแล้วที่เดียวจบที่เดียวมันอยู่ในพวงเดียวกันอย่างนี้พวงเท่าไหร่ครับแม่300ใช่พวงเล็ก150ถ้าใครอยากทำบุญให้วัดแม่แนะนำให้เช่าชุดไหว้พวกกล้วยมะพร้าวนมน้ำมันแล้วก็เอามาลัยใหม่ของเราวางบนถาดใบนั้นได้เลยตอนนี้เราได้พวงมาลัยมาแล้วนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับเขาจะมีมาตรการนะครับผมคือทุกคนจะต้องใส่แมสนะครับก่อนเข้านะครับนี่นะครับได้อันนี้มาด้วยนะครับเอาไว้บูชานะครับถ้ามองดีๆหลายๆคนที่มาที่นี่เนี่ยคือเขาอะมีโพยมีของมีสิ่งที่ตั้งใจจะมาขอกันจริงๆ
ทุกคนข้างในสวยมากต้องขออภัยที่เขาเป็นกฎของที่นี่เนาะเขาไม่ให้ถ่ายข้างในเข้าไปเนี่ยก็จะมีแบบองค์เทพต่างๆพระแม่อยู่รอบๆนะครับผมคือทุกคนมาด้วยเหตุผลบางอย่างเนาะแล้วมันสะท้อนให้เห็นว่าทุกคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันความหลากหลายของทุกคนคือนอกจากคนไทยเองแล้ววัยรุ่นแล้วมีทุกเพศทุกวัยรวมไปถึงชาวต่างชาติที่เข้ามาที่นี่ด้วยก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นหลักฐานที่สำคัญว่าสีลมของเราเป็นจุดรวมความหลากหลายไว้อยู่ที่นี่จริงๆครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เรามาไหว้วัดแขกกันแล้วเราพลาดไม่ได้จริงๆนะครับผมเดินถัดมาอีกนิดเดียวนะครับผมเราก็จะมาถึงอาหารมื้อแรกของเรากันแล้วนะครับผมซึ่งนั่นก็คือเย็นตาโฟวัดแขกนั่นเองครับผมโอ้หมูแช่มายาวมากคนกับเปี๊ยะสดนะครับกับเปี๊ยะสดโอเคครับทุกคนเติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาคนไปอีกที่หนึ่งนะครับผมที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าสีลมมีความหลากหลายมากแค่ไหนแล้วอยู่ไม่ไกลออกมาจากหน้าร้านเย็นตาโฟนะครับผมจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของการเข้ามาทำธุรกิจค้าขายของชาวจีนและโปรตุเกสนะครับผมซึ่งเดินมาเนี่ยยังไม่ถึง 20-30 เลยเราก็ถึงแล้วนะครับผมและนี่นะครับที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะฮะคือกาดมันดูนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยกาดมันดูเนี่ยคือความจริงแล้วอะเป็นแกลเลอรี่ที่คงสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุกีสไว้อยู่นะครับผมไปครับและนี่คือกาดมันดูครับโอ้เข้ามาแบบเหมือนคนละโลกกับข้างนอกเลยอะ คนส่วนใหญ่จะเรียกว่ากาดมันดูจริงๆแล้วผมสะกดใหม่นะครับสะกดว่าคัดมันดู คัดมันดูต้องอ่านว่าคัดมันดูนะเมืองคัดมันดูแต่บ้านเราแบบราชบัณฑิตกาดมันทุอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีแล้วเราฟังแล้วไม่แปลกๆแต่ว่าทั่วไปก็จริงๆก็คือคัดมันดูแล้วเวลาผมเอามาตั้งชื่อร้านก็คือคัดมันดูจริงๆคือเราคัดงานมาดูเอาไว้ดูดังนั้นผมพูดผิดมาตลอดนะครับไม่ใช่กาดมันดูนะครับมันคือคัดมันดูนะครับผมแกลลี่นี้ก็กันยานี้จะ 20 ปีแล้วครับเดิมมันก็เป็นร้านเป็นห้องแถวที่ปิดเป็นออฟฟิศนะครับทำขายเกี่ยวกับพวกเจลลี่แล้วตอนที่เราได้มาเนี่ยมันปิดร้านอยู่คือเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยยังไม่มีโฟโต้แกลลี่เราก็เลยคิดว่าถ้างั้นกรุงเทพนี้น่าจะมีแกลลี่สักแห่งแล้วกันเน้นทางด้านภาพถ่ายโดยตรงเป็นทั้งร่วมสมัยแล้วก็ภาพของงานแบบโอมาสเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็เมืองคัดมันดูเนี่ยโลโก้ประจำเมืองเนี่ยก็คือดวงตาที่อยู่บนเจดีย์ครับจะเป็นดวงตาแล้วเรียกเป็นดวงตาที่3เป็นภาพถ่ายนี่ก็คือบางคนก็จะเรียกว่าเป็นดวงตาที่3คือลงล็อกไปหมดเลยคือเราเห็นมากกว่าคนอื่นนี่เหตุผลไหมครับทำไมเป็นสีเขียวสีเขียวนี่ก็เป็นสีจะเรียกว่าอะไรฮะไปเมืองคัดมันดูหรือแม้แต่บ้านเราเนี่ยสมัยในอดีตเนี่ยจะทาสีกันสีฟ้าบ้างสีเขียวบ้างนะเหมือนตึกที่เห็นจากข้างนอกใช่ครับเราก็เลือกสีเขียวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นมิตรแล้วก็ค่อนข้างสบายใจดีอย่างนี้เมื่อกี้ผมเห็นแบบว่ามีโฟโต้บุ๊กของพี่วานิชด้วยนะครับที่ไปท่องเที่ยวมามีหนังสือที่เขียนด้วยใช่ไหมครับก็มีงานที่ผมไปเดินทางมาแล้วก็รวบรวมเป็นหนังสือเป็นโฟโต้บุ๊กแล้วก็เป็นงานทำรีเสิร์ชวิจัยเกี่ยวกับโอมาสเตอร์ของไทยอะไรเงี้ยในเชิงของประวัติศาสตร์ภาพถ่ายไทยผมสร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อพิงค์แมนสร้างอยู่ในช่วงปี 1997 ผม3 ขวบประมาณผม3 ขวบครับประมาณ3 เดือนก่อนต้มยำกุ้งตอนนี้ผมก็สร้างตัวละครขึ้นมาเพื่อที่จะล้อเลียนเรื่องของการบริโภคนิยมซึ่งก็รวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วย2006โหอันนี้ก็คือแบบถ่ายมาเรื่อยๆทุกปีอย่างเงี้ยตอนนี้ซีรีส์นี้อยู่ประมาณ20 ปีเห็นความเปลี่ยนไปของโลกใบนี้เลยนะตลอดเวลา20 ปีที่ผ่านมาก็คิดดูนะจากหน้าแรกๆอ่ะที่เป็นแบบที่ชุดทำงานสมัยนั้นอ่ะเป็นชุดพ่อผมจริงๆเลยเนี่ยแบบอย่างเงี้ยที่แบบภาพจำของเราที่เราเห็นพ่อเราแบบแม่ผูกไทยให้พ่อไปทำงานคือชุดอย่างนี้เลยอ่ะเล่มนี้ก็ถูกรวบรวมมาไว้ให้ดูแล้วว่าสีลมเปลี่ยนแปลงไปยังไงในทั้งหมด20 ปีรวมถึงเล่มนี้ชอบมากเหมือนกันเป็นเล่มโฟโต้บุ๊กของพี่มานิชเองนะครับผมมันเป็นการบันทึกสังคมความเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วอันเนี้ยเหมือน
คือเป็น exhibition ใช่ไหม ครับ ครับ เรามีพื้นที่เป็น2 ส่วนส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นส่วนแบบพาณิชย์ส่วนข้างบนก็จะเป็นส่วนงานแสดง อ๋อก็คือถ้าสมมติว่าผมเป็นศิลปินผมอยากจะเอารูปมาแสดงก็สามารถที่จะ ก็มานำเสนอแล้วเราก็จะมีเหมือนกับมีทีมที่จะคัดเลือก ว่าโอเคไม่โอเคอะไรเงี้ยโชว์นึงก็อยู่ประมาณเกือบอยู่ประมาณ6 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ก็คือเดือนนิด ปีนึงเรามีประมาณ6 โชว์นี่ก็เป็นงานของชาวเกาหลีครับที่มาแต่งงานคนไทยและอยู่เมืองไทย ๆเอามาแต่งงานคนไทยอยู่เมืองไทย ครับก็อยู่ลำปาง กับสถานที่สำคัญก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับอะไรบางอย่างของสังคมเนี่ยผมว่าศิลปะไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ตาม แล้วก็ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแต่มันสร้างความ impact ต่อสังคมได้ไม่มากก็น้อยจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบศิลปศาสตร์ไหนก็ตามขอบคุณมากนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งศาสนานะครับผมที่อยู่ในสีลมเหมือนกัน แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญว่าในสีลมสมัยก่อนเนี่ยความหลากหลายได้เข้ามามากน้อยแค่ไหนครับผมสถานที่นี้เนี่ยเราเดินมาอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล B&H นะครับผมซึ่งนั่นก็คือ Christ Church Bangkok หรือว่าคริสตจักร Christ Church กรุงเทพครับผมโบสถ์แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อสมัยร.4 นะครับผมช่วงนั้นกำลังรองรับพ่อค้าชาวอังกฤษที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับผมโบสถ์นี้เนี่ยเขาไม่ได้แบ่งแยกนิกายต้อนรับทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นโบสถ์คริสต์ถ้าเราเดินไปข้างนอกเนี่ยคือซอยคอนแวนต์หรือโพเวนนั่นเองนะครับก็เป็นถนนเส้นที่การเดินเนี่ยเราจะเจอทั้งโบสถ์โปรเตสแตนต์แล้วก็โรงเรียนแคทอลิกอยู่ด้วยกันทุกคนคือเมื่อกี้คือพี่เขามาบอกให้ฟังว่าความจริงแล้วคู่บ่าวสาวหลายคู่จะมาทำพิธีที่นี่มงคลสมรสนะฮะเมื่อกี้ก็มีออแกไนเซอร์มาดูสถานที่นะครับผมก็เลยอาจจะยังเข้าไปข้างในไม่ได้ ด้วยความที่มันอยู่ใจกลางเมืองป่ะครับ ด้วย แล้วก็เดินทางสะดวก ด้วยที่จอดรถเพียบสวยงามขนาดนี้แบบเพื่อนผมที่แต่งงานในโบสถ์พอแต่งงานในโบสถ์แล้วมันได้อีกความรู้สึกหนึ่งจริงๆนะ อีกแบบหนึ่ง เป็นการแต่งงานที่เราเห็นจาก pop culture ตั้งแต่สมัยก่อนและสถานที่นี้ในสีลมก็เป็นอีกหนึ่งแรงศรัทธานะครับที่ถูกรวบรวมไว้ในสีลมแต่ที่เราจะไปต่อจากนี้บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของถนนเส้นสีลมไว้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับที่จะพามาในวันนี้นะครับที่เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยชาวอเมริกันนะครับผมและที่นี่นะครับคือ Nelson Hayes Library นะครับผมหรือว่าห้องสมุด Nelson Hayes นะครับเอาจริงๆนะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีสิ่งนี้อยู่ในสีลมไม่เคยรู้ว่ามีห้องสมุดอยู่ในสีลม non member นะครับผมคนที่ไม่ใช่ member ก็จะมีค่าเข้า100 บาทนะครับผมปกติห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอนะครับแต่พอดีวันนี้ขอมาเป็นพิเศษนะครับว่าอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูข้างในกันจริงๆนะครับผมทุกคนเข้ามาข้างในแล้วคือแบบว่านี่คือกลิ่นที่ผมชอบมากคือกลิ่นหนังสือแล้วยิ่งเป็นหนังสือเก่ายิ่งชอบเลย เมื่อกี้แอบคุยกับพี่ไพลินมานิดนึงชอบชื่อมากชื่อไพลินบอกว่าชื่อเหมือนคุณย่าผมเลยคุณย่าผมชื่อไทยชื่อไพลินบอกว่าใช่พี่เกิดที่นี่พี่เป็นคนสีลมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เกิดเพราะว่าที่บ้านขายเพชรขายพลอยใช่ไหมฮะเป็นเจนแรกของสีลมเนาะพ่อย้ายมาจริงๆตึกเนี้ยอายุประมาณ104 ปีแล้วสร้างเสร็จในปี 1922 จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากว่าเป็น expat สมัยก่อนเนาะเขามาใช่เป็น expat เป็นฝรั่งค่ะก็คือจะเป็นมิชชันนารีกลุ่มมิชชันนารีอเมริกันกับอังกฤษเข้ามาเอาเรื่องของคริสตศาสนาเข้ามาด้วยเขาเอาคริสตศาสนาเข้ามาด้วยแล้วก็กลุ่มผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็จะมารวมกลุ่มกันเย็บผ้าทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะมาเหมือนกับว่ารวมกลุ่มกันนัดเจอกันตามบ้านอะไรเงี้ยพอเย็บผ้าเสร็จปุ๊บก็มีการแบบว่าแลกเปลี่ยนหนังสือนู่นนี่นั่นพอแลกเปลี่ยนหนังสือเสร็จปุ๊บกันตั้งเป็นสมาคมเถอะเพราะว่าหนังสือเราอ่านหมดแล้วเอาตังมาซื้อหนังสือคือจัดทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาตังมาซื้อหนังสือแล้วพอเป็นสมาคมเสร็จแล้วเนี่ยหนังสือมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะมันก็จะถูกย้ายไปตามที่ต่างๆ1914เราก็ซื้อที่นี่ช่วงสงครามโลกเลย1914ชื่อห้องสมุดเนลสันเฮนี่มาจาก2ท่านนะคะก็คือเจนนี่เนลสันเฮสกับคุณหมอดรทอมัสเฮวัตเฮสซึ่งเจนนี่เนี่ยก็คือเขามาจอยเป็นสมาชิกห้องสมุดเป็นวอลเลนเทียห้องสมุดเนี่ยตั้งแต่ปี 1895 แต่ว่าเธอมาเมือง
ไทยอ่ะก่อนหน้านั้นมาเป็นครู คุณหมอเฮตามมาไม่รู้จักกันมาก่อนคุณหมอเฮเนี่ยก็คือมาเป็นมิชชันนารีเหมือนกันเป็น medical missionary ก็คือเป็นหมอเนี่ยแหละแล้วมาทำงานเป็นมิชชันนารีแล้วก็ไปเจอกันที่เพชรบุรีสักพักหนึ่งเขาก็แต่งงานเสร็จปุ๊บก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะพอเจนนี่เสียชีวิตปุ๊บเนี่ยทั้งสองคนไม่มีลูกค่ะคุณหมอก็บริจาคตังค์ส่วนหนึ่งมาสร้างตึกหอสมุดแห่งนี้ที่มาว่าทำไมตึกนี้ยังอยู่แล้วก็จ้างสถาปนิกที่เก่งมากๆในยุคนั้น คนไทยป่ะครับหรือว่า ไม่เป็นคนอิตาเลียนค่ะชื่อมาริโอตามันโยแล้วก็ที่เนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดแห่งเดียวที่ตามันโยสร้างไว้ แต่ไซซิ่งมันแบบมันดูไม่เหมือนห้องสมุดที่แบบเป็นห้องสมุดอะมันเก็บรวบรวมทั้งแบบประวัติศาสตร์ของสถาปัตยกรรมนี้ไว้ด้วย มันทำให้เหมือนว่ามันเข้ามาแล้วรู้สึกเฟรนลี่รู้สึกว่าเราไม่ได้เข้ามาแบบโหจริงจังนะต้องแบบมานั่งหาหนังสือมานั่งอ่านหนังสือแต่ว่ามันเข้ามาให้บรรยากาศที่แบบเฟรนลี่มากๆด้วยตัวสถาปัตยกรรมเองอะไรอย่างเงี้ยพอได้ยินบริษัทของที่นี่เราก็ทำให้รู้ว่าแบบสีลมอะทุกวันนี้ที่เราบอกว่าสีลมมีความหลากหลายความจริงแล้วว่า DNA ของสีลมเมื่อย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นน่ะมันเริ่มขึ้นตั้งแต่แรกแล้วมันก็ค่อยๆ influence คนที่อยู่ที่นี่มันคือประวัติศาสตร์ความหลากหลายของสีลมจริงๆที่ทำให้สีลมกลายมาเป็นทุกวันนี้จะบอกว่าเกิดในช่วงยุค 80 นะคะช่วงที่สีลมค่อนข้างบูมในช่วงนั้นก็คือเศรษฐกิจดีมากเราก็จะแบบว่าเห็นว่าฝั่งบ้านเราอาจจะค่อนข้างเงียบหน่อยในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอะที่มันมีสถานที่เที่ยวกลางคืนมีพัดพงมีท่านิยะมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างบูมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่ามันมีแบบว่าอยู่ในยุคที่แบบสร้าง BTS สีลมนี่คือสนุกนะสนุกจริงสนุกมากครับสนุกมากก็เรียนเชิญนะคะมาที่ห้องสมุดเนลสันเฮสได้นะคะเรามีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะเรามีงานหนังสือนะคะปีละ2 ครั้งนะคะครั้งต่อไปก็คือเดือนพฤศจิกายนค่ะนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีคอนเสิร์ตมีสัมมนามีกิจกรรมต่างๆที่สามารถติดตามได้ในโซเชียลมีเดียค่ะใครที่มาก็อยากให้แบบช่วยกันดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ด้วยเนาะจะได้ส่งต่อไปให้ถึงเจเนอเรชันหลังๆให้เขาได้เห็นว่าประวัติศาสตร์ที่เป็นมาของสีลมแห่งนี้ที่เริ่มต้นขึ้นมาจากที่ไหนแล้วเป็นยังไงเนาะก็ใครที่มาก็อย่าลืมให้ความเคารพกับสถานที่ด้วยนะครับและที่เราไปมาในวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งวัดทั้งโบสถ์ไปจนถึงสถาปัตยกรรมเก่าแก่นะครับบอกเลยว่าทุกคนที่เข้ามาที่นี่ต่างทิ้งร่องรอยของตัวเองเอาไว้และสีลมเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าต้อนรับทุกความหลากหลายจนกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับแต่สีลมของเราเนี่ยในตอนกลางวันว่ามีเสน่ห์แล้วพอพระอาทิตย์ตกดินย่านนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกโลกนึงเลยนะครับและ EP สุดท้ายผมจะพาทุกคนไปสัมผัสถึงสีสันและชีวิตในยามค่ำคืนของสีลมกันห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วไปเที่ยวกันนะครับ